ชี้ เยี่ยวแตก มีตังค์ มีจ้ามันได้ยินปะ ไม่ได้ยินหรอก มันตัวโตเยอะเลยอ่ะแต่เราไม่ได้มานานน้องอิดเวลาเรียกมันได้ยินไหม ไม่ได้ยินหรอก การเสียงจมูก อืม ต้องพูดดัง พูดดังก็ไม่ได้ยิน ๆ มีตังค์โอ้ยหูใหญ่อ่ะ ใช่ ตังค์ อ้าวนั่ง นั่งกับพี่